เคยเป็นกันไหมครับเวลาใช้ Excel แล้วเมนูด้านบนนะครับริบบอนน่ะมันถูกออโต้ไฮไปจะให้มันทำค้างฟิกเอาไว้อย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับเรามาดูกันเนาะเพราะว่ามันลำบากเหมือนกันนะเวลาใช้งานอยู่เช่นเวลาเราใช้งานอย่างนี้ใช่ไหมครับสมมติว่าเราอยากจะได้เมนูอะไรเงี้ยมันก็ออโต้ไฮไปหลายคนอาจจะชอบนะครับแต่หลายคนอาจจะไม่ชอบแล้วทำยังไงอะครับที่เราจะเอาออโต้ไฮของมันออกตรงเนี้ยครับเพราะว่าอยากให้มันฟิกอยู่อย่างนี้เลยคือให้มันฟิกอยู่อย่างเงี้ยครับโดยที่ไม่ต้องไฮทำยังไงวิธีการนะครับก็ง่ายๆเลยก็ให้เราเข้าไปที่เมนูอันนี้นะครับสักอันหนึ่งอะไรก็ได้วิวก็ได้นะครับรีวิวอะไรก็ได้อินเสิร์ตอะไรก็ได้แต่อินเสิร์ตเนี่ยผมไม่แนะนำเพราะมันเหลือพื้นที่น้อยก็เป็นรีวิวเป็นวิวแล้วกันเนาะสมมุติแล้วกันนะครับเป็นอะไรก็ได้นะครับเมนูอะไรสักอันหนึ่งจริงๆไม่ได้ทุกอันนะครับแต่วิวเนี่ยมันจะเหลือพื้นที่มากหน่อยก็ให้เราเลือกที่พื้นที่ตรงนี้ครับให้เราคลิกขวาแล้วตรงนี้ครับให้ดูตรงนี้นะCollab the Ribbon เห็นไหมครับเอาตรงนี้ออกเท่านี้ครับเมนู Ribbon มันก็จะโชว์ตลอดละเห็นไหมครับง่ายไหมส่วนใครที่อยากจะไฮมันก็ทำเหมือนเดิมครับเข้าที่เมนูใดเมนูหนึ่งสักอันหนึ่งนะครับแล้วก็ไปคลิกขวาแล้วก็ Collab the Ribbon เห็นไหมครับมันก็จะออโต้ไฮละเนี่ยครับก็เป็นประโยชน์ต่อการใช้งานเนาะส่วนใครถนัดแบบไหนก็ไปลองใช้งานกันดูนะครับนี่คือวิธีการไฮกับออโต้ไฮริบบอนนะครับขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ